ฮะไม่อยากนอนไม่อยากนอนอยากจะเล่นทั้งวันเลยไม่อยากนอนไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นใช่ไหมยังไม่อยากนอนมาแล้วทอน6 ชั่วโมงแล้วนะ6 ชั่วโมงแล้วนะยังไม่นอนอีกเหรอไม่ไหวแล้วทั้งวันเลยใช่ไหม